หูว่าในนั้นมีบุรุษหน้ากากเหล็กที่ถูกจองจำมานานหลายปีโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาโดยหัวหน้าราชองครักษ์ของพระเจ้าลุยที่14นามวดาตยานซึ่งเป็นทหารประจำกายของราชาและยังนับถือเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับ3ทหารเสืออีกด้วยแต่ในความที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทำให้ราชอาณาจักรต้องล่มจมส่งผลให้บัดนี้ไม่ว่าเขาจะเดินไปทางไหนก็มักถูกประชาชนขว้างปาสิ่งของใส่ด้วยความโกรธแค้นส่วน3ทหารเสือต่างก็แยกย้ายออกจากการ Welcome back. You left me in Boston. The training we've done here is all well and good, but experience is a better teacher by far. What of my father? Into the wind, I'm afraid. We have to find him. And we will, after the house has been repaired. But he's out there plotting who knows what. And what would you do when you found him? If you found him. You're a boy with a few months of training. He's a man full grown who spent decades honing his skills. If you're going to stand a chance against the Templars, you're going to need these. พระเจ้าลุยที่14จึงได้เรียกให้อารามิดมาเข้าเฝ้าโดยสั่งให้ออกไปสืบหาผู้นำของเยซูอีและสังหารตัวบอลทำลายเกียรตินี้ลงซาแม้ว่าอารามิดจะไม่อยากรับ Go on before I change my แต่ mind. เขาได้ละทิ้งทั้งโลกไปนานแล้วรวมไปถึงไม่ชอบพอในตัวของกษัตริย์ที่ตื้นเขินองค์นี้แต่ก็ต้องจับใจทำเพื่อรักษาหัวตัวเองไม่ให้หลุดออกจากป่าจากนั้นราชาก็สั่งให้ปีแอร์ส่งเสบียงที่กำลังจะเน่าออกไปแจกจ่ายให้ราษฎรเพื่อประทังชีวิตโดยอดีต3ทหารเสืออย่างเอโทมีลูกชายคนหนึ่งนามว่าราอูเด็กหนุ่มผู้ซึ่งเดินตามรอยพ่อด้วยการเข้าร่วมกองราชองครักษ์ของนาตยานโดยเขามีคู่หมั่นสาวสวยนามว่าคริสตินพระนางทั้งคู่ได้มาร่วมงานเลี้ยงในราชวังซึ่งโชคร้าย You sir, please help! He's going to die! ปองของราชาผู้มักมาพระองค์จึงออกอุบายแยกทั้งสองออกจากกันด้วยการให้คนในงานร่วมเล่นเกมไล่จับ There's no time! Please come! ได้รับเครื่องประดับล้ำค่าเงินรางวัลแต่คริสตินที่อยากเข้าไปเล่นด้วยก็ได้ถูกพระองค์ใช้น้ำพุขึ้นมาขัดขวางทุกทิศทางก่อนเดินเข้าไปสารภาพตามตรงว่าอยากให้เธอมาเป็นนางสนมของตนแต่กลับถูกอีกฝ่ายปฏิเสธเพราะเธอมีคนรักอยู่แล้วแต่พระองค์หาได้ใส่ใจอายแทนที่เข้าใกล้หญิงสาวเพื่อจะจูบเธอซึ่งบทสนทนาทั้งหมดได้บังเอิญไปเข้าหูคุณนาตยานที่ผ่านมาพอดีในตอนนั้นเองกบฏคิดจะลอบปงพระชนโผล่เข้ามาแต่นาตยาน Down there! He's just passed under the bridge! ที่เห็นเหตุการณ์จึงได้เข้ามาพาตัวคริสตินหลบหนีออกไป Someone! เหตุการณ์ที่กลับนั้นจบลงราวรู้ว่าถูกพระราชาส่งให้ไปอยู่ในป่า Help ที่ me! พวกเขาต้องการให้ราวูไปตายเพื่อกำจัดเลี่ยนดาวผู้ชายและตนจะได้ขอชอบคริสตินมาทำให้เอโธสผู้เป็นพ่อไม่พอใจและตะโกนแต่ไม่ยอมตัวจนอีกฝ่ายบอกว่าตัวเองจะลองไปเกลี้ยกล่อมองค์กษัตริย์ดู Someone! ต่อมาราษฎรได้ทำการประท้วงที่ราชาส่งทหารเอาเปรียบมาให้และลูกหลานตายไปจนถึงลูกทำร้ายเหล่าองค์ขรักษ์ด้วยความไม่พอใจนาตยานออกไปเจรจากับเหล่าพลเมืองก่อนสัญญาว่าจะนำเรื่องนี้ไปกล่าวทูลชาวบ้านจึงยอมตกลงแต่โดยดีหลังจากนาตยานให้การให้สัญญาไว้กับประชาชนก็บอกว่าตนจะรีบแก้ปัญหาให้ก่อนที่ Someone! ไปแนวหน้าว่าต้นเหตุมันเป็นพระคริสตินใช่หรือไม่พระองค์จึงกล่าวว่าแม้ตัวเองจะทรงพระยาวแต่ก็มีความรับผิดชอบมากพอให้สัญญาว่าจะดึงตัวเรากลับมาในไม่ช้าอย่างแน่นอน What this knobbend is trying to say is he's forever in your debt, sir. Who you calling? A knob-end? You, because you are one. What were you doing on those logs? One of the dangers of lumbering. We've got the camp set up a few rods off of here, as we're cutting timber. We're hoping to open a mill in the area. There's a good place not far from the manor on the hill where I'm staying. I like you already. We'll have a look. สั่งให้ทหารจับตัวปีแอร์ไปประหารชีวิตในวันรุ่งขึ้นเรื่องที่เขาเป็นคนนำศพเน่าเสียไปส่งให้ราษฎรแม้ว่ามันจะเป็นคำสั่งของตนก็ตามใน
และยังย้ำด้วยว่าหากมีการก่อจราจรขึ้นอีกก็สามารถยิงพวกมันให้ตายได้เลยฝั่งของเรา I'll miss the peace and quiet, but we can certainly use the wood. The manor needs a lot of work. That and other things. Meet me at the small shack by the shoreline when you have time. There's something else you need to see. What is it? An asset. We have to load these all up. They come to big day, and then we have... After all that, you know... จึงบุกเข้าไปในวังทันที แต่ก็ถูกดาตยันห้ามปรามเอาไว้และเตือนไม่ให้ทำอะไรบุกบามลงไปเพียงเพื่อถูกตัดหัวเอโธสจึงถือว่าดาตยันเป็นเพื่อนทรยศของเขานับแต่นี้เป็นต้นไปฝั่งพระเจ้าดุยไม่รอช้าเรียกคิตตินให้เข้ามารับใช้ในวังทันทีและขอให้เธอได้ลองเปิดใจให้พระองค์แม้ว่าหญิงสาวจะเพิ่งสูญเสียคนรักไปก็ตามซึ่งสุดท้ายเธอก็ไม่อาจต้านทานอำนาจและราชาจึงยอมตกเป็นของพระราชาในวันนั้นเลยต่อมาอารามิสได้พาพอโทสลงมาเจอกับดาตยันและเอโธสที่ห้องใต้ดินซึ่งเป็นการกลับมารวมตัวของสามทหารเสืออีกครั้งเพื่อปรึกษาและบอกว่าตนได้รับบัญชาจากพระเจ้าลุยที่14ให้สืบหาตัวหัวหน้าเยซูอิตเพื่อฆ่าทิ้งซึ่งปัญหาอยู่ที่ว่าตัวเขาเองนั่นแหละคือหัวหน้าคณะนักบวชเยซูอิตเองทำเอาเพื่อนทั้ง3 คนถึงกับอึ้งตายก่อนที่อารามิสจะบอกอีกด้วยว่าแผนของเขาคือต้องเปลี่ยนตัวกษัตริย์ที่มากไปด้วยศรัทธาราคะเสียตอนนี้เอโธสกับพอโธสยอมลงมือในทันทีโดยไม่คิดอะไรแต่ดาตยันที่ปฏิญาณตนจะไม่ทรยศกษัตริย์จึงไม่เอาด้วยทำให้เอโธสรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากว่าทำไมเขาจึงเลือกปกป้องราชาที่ลุ่มหลงมัวเมาแทนที่จะช่วยเหลือประชาชนตาดำๆอีกฝ่ายเลยบอกว่าตนกำลังต่อสู้เพื่อยืนยันว่าทุกคนก็สามารถกลับตัวเป็นคนดีได้รวมทั้งพระเจ้าลุยเองด้วยดังนั้นเขาจะปกป้องกษัตริย์ด้วยชีวิตแม้ว่าเหล่าสหายคิดจะก่อกบฏก็ตามต่อมาเมื่อลุยที่14ทราบเรื่องที่3ทหารเสือหายตัวไปก็ได้บอกกับดาตยันว่าทั้งเอโธสและพอโธสต่างก็เป็นภัยต่อเขาแม้ดาตยันจะต้องพวกพ้องจะยืนยันเป็นอันตรายต่อพระองค์แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมวางใจและสั่งให้เขา and we'll find out what it was he held so dear. I met him once. He was 7 feet tall if he was an inch. Legs like... แล้วในคืนหนึ่งต่างทหารเสือก็ได้สวมรอยเป็นนักที่ต้องเข้าไปในคุกใต้ดินกลางนาเพื่อให้พวกนักโทษได้สารภาพบาปเดือนละครั้งโดยอารามิส Go away, boy! ชายสวมหน้ากาก Not speak the king's English? หน้ากากเหล็กเหมือนกันสลับตัวกับเขาเพื่อหลอก Oh, I didn't see you there, old man. ได้เสียชีวิต I'd have set my home in order if I'd known you'd be calling. The boy's name is Connor. He's here to restore the property. Restore? Restore? Pardon my manners. ก็พาตัวชายสวมหน้ากากเหล็กออกจากคุกอย่างระมัดระวังก่อนที่ภายหลัง She's still the fastest in the Atlantic. Sure, she needs some attention. Minor things mostly, but with a little affection, she'll fly again. Who is she? Who is she? Why, the Aquila boy, the ghost of the North Seas. The boat. A boat? She's a ship, boy, and make no mistake about it. I thought you brought him here to restore order. I reckon he's the greenest thing on the frontier. Connor, meet me back at the manor when you've finished here. You said it requires repairs. You able? She does need one. The ship is a she. And yes, I can refit it, but I'm lacking in the proper supplies. Some quality timber would help me get started. I can see to that. How long before she is able to sail again? Just get me the lumber, boy. I'll raise a crew.
หนึ่งในนั้นจะได้ขึ้นของราชย์เพียงแค่องค์เดียวเท่านั้นซึ่งอาจกลายเป็นสงครามแย่งชิงบัลลังก์ขึ้นได้ในภายหลังดังนั้นพระองค์จึงได้หอบฟิลิปมาตั้งไว้กับอารามีและขอให้ปกปิดตัวตนที่แท้จริงของเขาจวบกระทั่งวันตายดังนั้นจึงไม่เคยมีใครได้ล่วงรู้เรื่องนี้เลยสักคนแม้แต่ตัวของฟิลิปเองก็ตามจนกระทั่งก่อนพระเจ้าลุยที่13สิ้นพระชนพระองค์จึงได้บอกความจริงกับลุยและองค์ราชินีพูดซึ่งเข้าใจว่าฟิลิปตายไปแล้วตั้งแต่ตอนคลอดเขาออกมาจึงได้เสียใจมากและอยากรื้อฟื้นราชสิทธิบุตรชายอีกคนเพราะว่าลุยได้ล่วงรู้เสร็จก่อนจึงหาวิธีซ่อนฟิลิปไว้ตลอดกาลและคนที่สวมหน้ากากเหล็กให้กับเขาก็คือตัวของอารามิดเองที่ได้รับบัญชาให้ทำเช่นนั้นและตอนนี้เขาจึงถ่ายทอดความผิดในการปล่อยตัวฟิลิปออกมาเพื่อผลักดันให้เขาเข้าไปสวมรอยเป็นพระเจ้าหลุยที่14แทนจากฟิลิปเป็นผู้ที่มีเมตตากว่ามาแต่อย่างไรก็ตามอารามิดขอให้ฟิลิปได้ตัดสินใจเองว่าจะคว้าโอกาสการได้เป็นกษัตริย์ที่ไว้หรือไม่ด้านของราชินีที่ทราบข่าวว่าฟิลิปตายด้วยเชื้อกาลาโรเธอก็เสียใจเป็นอย่างมากจึงโผล่เข้าไปกอดดาตยันแล้วร้องไห้ในทันทีทำให้ทั้งคู่จูบกันด้วยความเสน่หาที่มีต่อกันทั้งสองฝ่ายส่วนในฝั่งของพระเจ้าหลุยที่ทราบข่าวก็พระอนุชาได้สิ้นชีพแล้วก็ได้เปิดหีบใส่หน้ากากเหล็กและลองหยิบมันขึ้นมาทาบ There you are. Take a look. What is it? A ledger. It lets us manage the homestead's dealings. ด้านของเอโทสที่มองไม่เห็นว่า And these? ที่ไร้เดียงสาเช่นนี้ That was years ago. Before the slow fever, before the Templars, before everything collapsed. But that's all in the past. Better we focus on what's in front of us. Take up the ledger, and I'll teach you how it all works. เดินล่อนจ้อนเข้าไปในโรงนาเพื่อที่จะแขวนคอตายด้วยความน้อยใจคิดว่าตัวเองไม่เอาหน้าแต่อารามิดเลยโรงนาเอาไว้อยู่ก่อนแน่เพราะพอโทษบ่นอยากตายมาหลายครั้งทำให้เขาแขวนคอไม่สำเร็จและถูกอารามิดสั่งให้ลุกขึ้นมาทำตัวให้เป็นประโยชน์จะดีกว่านั้นฟิลิปนอนไม่หลับเนื่องจากตนใช้ชีวิตภายใต้หน้ากากมานานซึ่งพอถอดออกแล้วกลับรู้สึกไม่ปลอดภัยเอโทสเลยมานั่งเป็นเพื่อนเพราะตนก็นอนไม่หลับเช่นเดียวกันแต่ไม่นานนักเอโทสก็เป็นฝ่ายหลับก่อนส่วนฟิลิปลุกไปเปิดหน้าต่างมองดูพระจันทร์ซึ่งเขาไม่เคยเห็นมันด้วยมุมมองที่กว้างใหญ่ขนาดนี้วันต่อมาฟิลิปที่ครุ่นคิดมาทั้งคืนบอกสามทหารเสือว่าเขาติดอยู่ในคุกมา6 ปีเต็มถ้าเขาไปเสแสร้งทำตัวเป็นกษัตริย์ก็เท่ากับว่าเขาแค่ได้ย้ายไปอยู่ในคุกอีกแห่งก็เท่านั้นทั้งสามจึงบอกเหตุผลที่อยากให้เขาไปแทนที่ลุยผู้มาก่อนพวกตนทุ่มเทเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่หลวงกว่าตัวเองและฝ่ายฝันจะได้รับใช้กษัตริย์ที่ทรงคุณธรรมซึ่งตอนนี้ผู้เดียวที่ได้ช่วยให้ฝันว่าเขาเป็นจริงได้ก็คือฟิลิปนั่นเองและด้วยเหตุผลที่ฟังคืนอีกฝ่ายจึงลุกขึ้นมาจับดาบและฝึกฝนอย่างตั้งใจได้เรียนรู้ทุกอย่างจากสามทหารเสือทั้งการต่อสู้เต้นรำฝึกบุคลิกภาพและท่าทาง Time passed quickly after that. My days a blur of study, training, and work. What little free time Achilles allowed me was spent learning about the Templars, about Charles Lee and my father. I longed to confront them, to put an end to their schemes, to ensure my people would remain untroubled and free. But I knew it would. จึงเกิดความเครือบแคลงใจในตัวลุยขึ้นมาว่าเขาอาจเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนี้ก็ได้ซึ่งเราเข้าได้จริงแล้วคริสตินแทรกรักลุยเพื่อเกียรติยศเท่านั้นแต่ในใจลึกๆเธอก็ยังรักราหูไม่เคยเปลี่ยนแปลงซึ่งส่งผลในเวลาต่อมาเธอก็เอาสิ่งที่ค้างคาใจไปทางอีกฝ่ายบอกแต่ตัวของราชากลับเพิกเฉยและไม่ยอมบอกคำถามเช้าของอีกวันด้วยความทรงพระงิ้วที่เกิดจากคริสตินลุยจึงจะจัดงานเลี้ยงขึ้นมาในค่ำคืนนี้เพื่อสนองความสำราญใจให้ตัวเองโดยสั่งให้แขกทุกคนในงานสวมหน้ากากเข้ามาร่วมงานด้วยเหตุที่เป็นเช่นนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่ายุคสมัยของพระเจ้าลุยที่14ถือเป็นยุคทองในหลายด้านรวมไปถึงศิลปกรรมอารามิดที่สร้างข่าวจึงเห็นและเป็นโอกาสกลางที่จะลงมือฟิลิปจึงถูก
ให้เขาเปลี่ยนจากสายตาที่อ่อนโยนกลายเป็นเย็นชาชนิดที่ไม่แย่แสบแบบลุยที่14แสดงแผนผังในวังให้เขาดูทำให้ได้รู้ว่าพระมารดาของเขาเช่นการด้านของราชินีเดินทางมาที่โบสถ์เพื่อสอบลาภเนื่องจากเธอรู้สึกผิดและเสียใจที่ไม่เคยคิดจะตามหาหรือช่วยชีวิตลูกชายอีกคนจนท้ายที่สุดเขาตายอย่างโดดเดี่ยวภายใต้หน้ากากนี้อารามิดซึ่งเป็นนักบวชที่รักฝังนาบอกว่าบัดนี้พระองค์ได้โอกาสที่จะทำเรื่องทุกอย่างให้กลับมาถูกต้องและยังรอเก็บไว้ในตัวของฟิลิปยังไม่ตายทำให้ดวงตาของอีกฝ่ายเต็มไปด้วยประกายความรักทันทีเลี้ยงคนที่มาร่วมงานก็ได้รับการที่จะไม่มีคนใดที่อยากได้กว่าในงานเลี้ยงของพระเจ้าแผ่นดินจึงเป็นโอกาสให้ฟิลิปแฝงตัวเข้ามาในงานได้อย่างง่ายดายเพราะว่าดาตายันและคุ้มกันลุยยังไม่ปล่อยให้ข้าตายตาแต่ขณะที่ลุยเชยชมไปรอบงานอยู่นานอารามิดก็ทำให้ลุยมั่นใจว่าเขาได้เห็นหน้ากากเหล็กที่ตนใส่อยู่ซึ่งทำให้อีกฝ่ายถึงกับชะงักงานแต่ก็เต้นรำต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เมื่อเห็นหน้ากากเหล็กแวบไปอยู่บ่อยครั้งเขาก็เกิดความสับสน Are you all right? ออกจากงานและกลับเข้าห้องพระบรรทม I think so. Didn't do much to me aside from a good scare. Blackguards. What did they want with you? My purse, which was meager, and they decided to punish me for the trouble. Silly, really. My tools and equipment were worth a king's share to the right man. In any case, I had best get on my way. It's a long walk to the nearest inn. I thank you again for your kindness. Have you no home? Oh, well, I was a proud resident of Boston until recently, but I'm not a supporter of His Majesty, and, well, I was forced out of my woodshop and home by loyalists. There are plenty around here who could use the services of a skilled craftsman if you were looking for somewhere to settle. Is that right? I may look into that. Phú Hòa Philip กลับลุกขึ้นและสั่งให้ปล่อยนางเดี๋ยวนี้จากอินและซานที่เริ่มรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนท้ายที่สุดทั้งสามก็หลบหนีออกไปไม่ทันเนื่องจากประตูได้ปิดลงมากั้นไว้เสียก่อนพร้อมกับดาตายันที่พาตัวฟิลิปมาหาพวกเขาเอโธสจึงจับลุยเป็นตัวประกันแล้วเอาดาบจ่อคอหอยทำให้ดาตายันไม่กล้าทำอะไรผีผ่านและยอมเปิดประตูให้แต่ตอนนั้นเองดาตายันก็ยกดาบขึ้นจ่อคอฟิลิปไว้เหมือนกันเอโธสได้ผลักลุยไปอีกฝ่ายแล้วรีบพายเรือหนีไปแต่ทั้งสามก็ดึงฟิลิปลงเรือไม่ได้ทำให้เขาถูกจับตัวไว้และสถานการณ์ก็พลิกจากหน้ามือเป็นดิ่งลงเหวในทันทีซึ่งต่อมาพอรู้ว่าฟิลิปยังมีชีวิตอยู่ลุยก็เกิดอาการเดือดดาลอย่างหนักยิ่งเห็นราชินีรีบมาหาน้องชายด้วยความเป็นห่วงเขาก็ยิ่งบันดาลโทสะและตบหน้าฟิลิปอย่างแรงและเมื่อราชินีเผยให้ดาตายันได้รับรู้ว่านี่คือแฟนของลุยอีกฝ่ายจึงขอร้องให้องค์ราชาไว้ชีวิตผู้เป็นน้องYou must be Connor. We've been raring to finally meet you. My name's Catherine, and this is Diana. We're the wives of those two blockheads who cut trees. Nice to meet you. We've heard so much of you from the boys. Glad to finally put a face to the name. The pleasure is mine. We were just discussing how nice this bit of territory is, on a river with nobody upstream. I won't lie, Godfrey's letter had me a little worried, but now that we're here and settled, I must say I'm rather happy. Had us on this plot north of Champlain that was a tangle of rock and bramble. Horrible place. It's a real treat to be able to walk up the hill and take in the ocean. Your husbands must keep you busy. Nothing we can't handle, Connor. The boys think they run the show, but the real bosses are right in front of you. I do not doubt it. ก็พรบให้หญิงพวกกบฏทิ้งในทันทีทั้งหมดที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องปักหลักสู้อย่างองอาจแต่ก็พยายามไม่ฆ่าใครหากไม่จำเป็นส่วนพวกทหารเองก็หวั่นเกรงในฝีมือและไม่กล้าปราดดาวด้วยลุยที่สบ
ใส่ฟิลิปอย่างไม่ลังเลแต่ก็เป็นโชคดีที่มันเฉี่ยวหัวเขาไปแบบฉิวเฉียดก่อนที่ทั้งห้าจะหลบเข้าไปตั้งหลักอยู่หลังประตูเพราะว่าลุยก็ยังมิวายโน้มน้าวให้ดัตยานส่งตัวพวกกบฏออกมาแล้วพระองค์จะไม่ลงโทษอะไรเขาสามทหารเสือจึงบอกให้ดัตยานรับข้อเสนอนี้สิฟิลิปจึงบอกให้พวกเขาต่อรองกับลุยโดยขอให้เอาชีวิตตนไปคนเดียวแลกกับการรับเป็นโทษเพราะว่าดัตยานกลับไม่ยอมก่อนสารภาพกับลุยและฟิลิปเขากับองค์ราชินีที่ได้แอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันในช่วงที่พระเจ้าที่13ของราชอยู่และตัวเขาเองก็รู้มาไม่นานนี้ว่ามีลูก2 คนซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าเป็นลุยคนเดียวและไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีลูกแฝดแถมตอนนั้นฟิลิปก็ถูกพระเจ้าลุยที่13ซึ่งคิดว่าเป็นราชโอรสของตนสั่งให้นำไปฝากไว้กับอารามิดอีนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตัวเองถึงไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนรวมไปถึงยังต้องรับใช้ลุยที่13และควีนแอนด้วยความจงรักภักดีโดยที่ต้องเก็บงำเรื่องนี้ไว้ให้เงียบที่สุดหลังจากที่ทุกคนทราบความจริงก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกับตัวของฟิลิปแต่ท้ายที่สุดก็ดูเหมือนว่าทั้งหมดมีความมุ่งมั่นที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้งก่อนร่วมใจเป็นหนึ่งและเดินออกไปอย่างกล้าหาญเพราะว่าคราวนี้พวกทหารลังเลไม่ยอมยิงตามคำสั่งขององค์ราชาโดยเลือกที่จะหลับตายิงออกไปอย่างไร้ทิศทางทำไปทั้ง5ไม่มีใครถูกลูกกระสุนเลยแม้แต่คนเดียวนั่นก็เป็นเพราะว่าเหล่าชายที่อยู่ตรงหน้าคือผู้มีพระคุณที่ฝึกพวกเขามาเองกับมือต่างจึงยอมสยบให้ด้วยความเคารพนับถือส่งผลให้ลุยพุ่งเข้าไปหวังจะแทงฟิลิปด้วยตัวเองแต่ดาตยันเข้ามารับดาบเอาไว้แทนโดยคิดว่านี่เป็นความตายที่เขาต้องการมาตลอดชีวิตเพื่อชดใช้ความผิดทั้งหมดที่ตัวเองได้ก่อขึ้นฟิลิปที่เห็นเช่นนั้นจึงพุ่งเข้าใส่ด้วยความโกรธแค้นก่อนที่ดาตยันจะเตือนสติว่าถึงแม้ลุยจะได้ก่อความผิดไว้มากมายแต่สุดท้ายเขาก็คือพี่ชายของฟิลิปอยู่ดีนั่นจึงทำให้อีกฝ่ายยอมยั้งมือเป็นเวลาเดียวกับที่ดาตยันก็สิ้นลมหายใจด้วยความหมดห่วงสุดท้ายลุยก็ถูกสลับตัวกับฟิลิปกลายเป็นนักโทษสวมหน้ากากเหล็กเสและถูกจับไปจองจำในคุกเพื่อชดใช้กรรมจากนั้นฟิลิปซึ่งสวมรอยเป็นลุยที่14ได้สำเร็จจึงได้ประกาศได้สั่งทหารเสือที่ประกอบไปด้วยอารามีเอโธสและพอโธสกลายเป็นราชองครักษ์ของพระองค์โดยที่ทั้งสามก็แสดงความเคารพและยกย่องเขาในฐานะกษัตริย์ที่คู่ควรโดยเช้าของอีกวันฟิลิปที่ผูกพันกับเอโธสมากกว่าใครเพราะได้รับการฝึกมาจากเขาจึงบอกอีกฝ่ายว่าตนจะขอรักเอโธสเหมือนบิดาแท้ๆซึ่งเขาก็ยอมรับเรื่องรักฟิลิปแท้ของตนได้เช่นกันก่อนที่พวกเขาจะเดินลอดผ่านซุ้มดาบของเราทหารออกไปอย่างองอาจ Come aboard and feast your eyes, boy. No, not the left foot. Never the left foot. Horrible look. Step with your right foot first. นำตัวไปอยู่อย่างเงียบๆในย่านชนบทโดยมีราชินีคอยเสด็จไปเยี่ยมเยียนอยู่บ่อยครั้งส่วนกษัตริย์นามว่าลุยที่14 She is solid. Aye, weatherly and sleek. She'll fetch 12 knots in a stiff gale, near a ship from here to Singapore can outrun her on her best day. What do you say we take her out? Show you what she can do firsthand. Where would we go? As it happens, she still needs guns and the officers to command them. We'll launch straight away. Don't worry, lad. I'll make sure you sprout good sea legs. Haul in the mainsail! Get up the rigging! Hand over fist! Come on, men! Let's get her out where she needs to be! Come on, lad. No time like the present. Take the helm. Double time.
Come on, she won't bite. Half sail! Ha! Your killer flies again! Do you feel it, lad? Set a course for Martha's Vineyard. We'll find our guns and officers there. She's a nimble vessel, but the faster she goes, the more cumbersome she grows. And the firmer your hand needs to be. Enjoy this stretch of open water before we come upon those shallows. Call for full sail if you like. Try her at full sail. Wind looks to be shifting. Stay alert, Connor. Gusty winds can be difficult to manage. Now, take us through these shallows. Careful not to run up on them. The sandbars will slow us down, but the rocks will put a hole through a hole. And if you want to make a quick tack, call for half sail. She's more maneuverable then. Bring her in to half sail! Half sail! Full sail! Full sail! Go get that wind! Mind those other vessels! Hold your tack to keep your right of way! We need more speed! Bend them all, full sail! Pull into half sail! Ease her off, half sail! All into half sail! No sail, haul in everything! Bring her to half sail, man! Half sail! I want everything! Full sail, go get that wind! Cottages! We're close! To half sail! Slow her down to half sail! Bend them all, full sail! Full sail! No sail! Pull into half sail! We need to... Drop anchor! We'll go ashore, buy our guns, and find our officers. Oh, hello, Miss Mandy. You're looking every bit as ravishing as I remember. After all these years, you sail all the way to the vineyard to pay me compliments? We are looking for David and Richard Clutterbuck. Nice to see you, too. Robert Faulkner, where the hell you been? Sorry for leaving like I did, lads, but where I was going, no one could know. You two working much? Nah, between contracts at the moment.
Well, we're looking for gunnery officers. What would you two say to working with me again? We'd be for getting into a few more scraps. Good show. The Aquila is a fine vessel. We're fitting all the guns as we speak. Looks like your friend's about to catch a beating. Where is Charles Lee? Hey, you don't want to be doing that, Biddle. Bobby Faulkner turned to wet nurse. Could you finally realize you're a shite sailor? Whoa, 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 not in here, gentlemen. Better still, not at all. Bobby, take your friends and get out! Let's go, boys. Our guns ought to be ready. Come on. What the bloody hell was that about? The older man is a Templar. Who was he with? Templar? The young buck was Nicholas Biddle. Nobody. Sails before the mast. Midshipman for the Crown. Are the guns ready? Aye, but we won't jump in over our heads. We'll find a suitable target and show you how they work. We've fitted her with a modest amount of guns to start, but rest assured there's ample room to add more should you feel the need. Looks like a British frigate with half seas over. Should do nicely for a spotted target practice. Bring around broadside, and when all guns are on target, call fire. Round shot for a start. 我覺得今晚我終於睇到草蜢，你哋係執着堅持呢份信念，所以我哋嗰時咧用多 Round shot, sir. 成日都撞到面嘅，係外牆啦，外牆啦，件衫間去拍。Well done, boy. Now, aim all guns at her bow and do as much damage as possible. 非常之少。試過一次，不過嗰次都係你講，你都記得嘅。個 QB 嘅節目嚟㗎。冇錯。咁咧就係我哋係全部只係喺度跳舞，就係跳失戀。係啊。所以你今晚就揀呢隻歌。Good. 有呢 Now 啲 give the 嘅 swivel 翻嚟， guns more sight. Hit those 我嚟 old 咗好 powder 耐 barrels and 㗎， light up the 真係 sky. 一路聽住你所有每一隻歌，完全係隻隻都識㗎，隻隻都係金曲嚟㗎。多謝你，多謝多謝。所以我覺得咧係難得嘅，最難得係乜嘢咧？喺呢一段時間啦，其實真係唔係講係有時可能係38年又好39年又好。正正係40年嘅時候，我覺得呢一個係一個 timing 同一種緣分。Getting a taste for the open sea, are we? 但係正正就 We'll 係 make a jack 一個 car 歲 out of 月 you yet. 去沉澱 So 咗 we should 好 be 耐。 getting back. 今日我 The 見 old 到 man 咁 is 樣 like to 嘅 have my hide for keeping you out so 更加 long. 厲害嘅場面。先真係我坐喺度，我感受嘅，我係好欣賞你哋。多謝你，但係你都欣賞，因為頭先就係中段有一段你哋係超咗心靈。Why is he shooting at us? Destroying property of the crown, disturbing the king's peace, take your pick. What do we do? Naught else but to fight back. Sink the bastard. 啲 key 去到冇。我終於睇到草蜢，你哋係執着呢份信念。其實你都 keep 得好逼㗎，你講我哋50週年，再寫起上嚟。嚟嘅人知道。
Dig it! Oh, be big twattled, another one. Where in the bloody hell did she come from? Brace! Carry on, sailor. Not bad for your first voyage, eh, boy? Now we best be getting back, or the old man will have my guts to guard. I got 'em! All of 'em! You get what I need, and I'll give 'em to you. Simple. You got a ship, could find 'em all to boot. Who is that man? Him? Some old soul's always on about letters he's got from Captain Kidd. Nonsense, really, but he doesn't hurt no one, so I'll leave him be. Talk to him if you fancy, but be warned he'll chew your ear off. Anyway, the Aquila's here for you. If you should get a pang for the open sea, we'll be waiting. Now, I implore you to head up the hill before the old man comes out of retirement just for me. You weeks. And not even a goodbye before you left. Sorry. Well, what are you waiting for? Put them on. Once upon a time, we had a ceremony on such occasions. But I don't think either of us are really the type for that. You've your tools and training, your targets and goals. And now you have your title. Welcome to the Brotherhood, Connor. มีใครวะเนี่ยต้องมีโหน่งแน่เลยหมดเลย
Welcome back, Desmond. You'll be happy to hear there's actually good news for once. Yeah? I've managed to locate a power source, and it's relatively close by. Up for a trip to Manhattan? Is it safe to leave? Abstergo's gotta be looking for us. Obviously, it's not safe. We can't exactly sit around here hoping to get lucky, though, can we? We need that power source. Besides, I'm sure you can think of some way to hide our movements. Maybe. The Templars have access to all kinds of satellites and camera systems. We'll need to find a way to mask our digital signature. I can probably camouflage the van, too. There's not much I can do for us. That's an easy one. ผมและเธอสองเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลแท่นน้ำมันกลางทะเลแล้วอะไรอ่ะเอาผมตกปลาอยู่หาอะไรทำหาอะไรกินอุ้งงานหรือเปล่า Local utility companies have assured the public that they're completely prepared for the upcoming solar maximum. Disruptions to service are expected to be minimal. If only they knew. What's this? A remote-operated camera. It'll provide us with a feed while you're on mission. This will let us talk to each other. We're almost there, so listen up. The artifact is in an office penthouse in Lower Manhattan. At this time of night, direct infiltration is going to get you noticed. I think we're better off having you drop in from above. What do you mean, above? Can you hear me? Testing. Testing. 1, 2, 3. Yep, you just fine. Now why don't you power up the camera? I've got pictures. Running diagnostics. Perfect. I've got a nice, strong signal. Seriously, Sean? Fuck you.
ปกติใช่ไหมบนเรือเราเนี่ยเหตุการณ์ปกติครับท่านมีใครโทรหาผมบ้างไหมก่อนมีอัยการที่โดนโทรหาท่านอัยการโดนภูเก็ตเหรอภูเก็ตครับเขาว่า Jesus. Look on the bright side. No security to worry about. And on the not so bright side, the slightest misstep means you're effectively tape. Shut up, John. ต้องส่งทางใดนั่นแหละนี่แหละเนี่ย5 นาทีได้อันนี้แหละมีอะไร Just a heads up. There's no elevator access from here on out. You'll have to get up there the old-fashioned way. Almost there, Desmond. Once you reach the top of the lit-up crane, you should be high enough to make the jump. Should? It'll be fine, don't worry. Well, you might want to worry a little. I'm pretty sure she was high when she was running the numbers. John! Joke. Good joke. ผมมาดูแลความเรียบร้อยนี่อะไรครับเนี่ยได้ทั้งหมดเลยเนี่ย ผมเป็น Water Police ตำรวจน้ำครับ โอ้ยเอ้าไม่ถูกต้องเลยนะครับผมกัปตัน คุณชื่อ โคชิอิครับ มีการแจ้งว่าจะมีโจรสลัดมาบุกปล้นตามที่ต่างๆ ผมได้รับเบาะแสมาแล้วนะครับ เรื่องผมก็มีระบบความปลอดภัยแน่นหนาอยู่นะครับ พวกนี้มันจะปลอมตัวมาครับ และมันก็จะมีพิรุธมาก โดยเฉพาะ Jump when you're ready, but wait for my signal to open the chute. Timing's really important here. Too soon or too late, and you'll miss the ผม building. เป็นกัปตันที่นี่ ก็ต้องพ้นครับ ทุกคนไม่มีสิทธิ์รอดพ้นครับ Now, open your chute now. Desmond, come on, you're running out of time. Just a heads up, there's no elevator access. Now, open your chute now. 200 ตำรวจโทชนะเลิศเตือนกัปตันโอจิอิให้ระวังแก๊งโจรสลัดที่กำลังตระเวนปล้นน้ำมันอยู่ในช่วงเวลานี้กลับไปดูเหตุการณ์แท่นน้ำมันกลางทะเล ไอ้แหลมและไอ้กุ่ม2โจรสลัดที่ชอบปล้นน้ำมันกลางทะเล ไปใครไปไหนเราแล้วผมก็เลย That wasn't so bad. So, you must be Desmond. Not exactly what I expected, but I guess your kind doesn't have many options these days. Who are you? Ask your father. Now give me that. I don't think so. Look, I'm not supposed to kill you, but the boss man didn't say anything about fucking you up. So you got to the counter. ทำไมต้องไปพูดอย่างนั้นไปพูดเพื่ออะไรล่ะแล้วตึกเขานี่อยู่ขึ้นมาไม่เสียความรู้สึกไหมไม่ที่พูดอ่ะมันอยู่ใกล้ So who the hell is Daniel Cross? Believe it or not,
He used to be an assassin. The assassin, the way I've heard it told, but it turned out he was a sleeper agent for Abstergo, programmed to infiltrate and destroy the organization. How did he know you were there? We could be compromised. They must have caught me snooping inside their network and sent Cross to see what we were after. If they were aware of our current location, we'd know. Though, I will say this. It doesn't bode very well for future expeditions. I've set up some cameras topside. If anyone shows up, we'll see it. I'd suggest you go see about finding a socket for that power source. Or we can return to Connor if you prefer. All the artifacts in the world won't mean a thing without the key. ฉันจะลงไปใต้ทะเลฉันเป็นจริงทำไมก็ลงเยอะแยะฉันเป็นคนรับผิดชอบงั้นนี่ก็จัดการแล้วกันนี่มันจะขึ้นมาไงวะเนี่ยThought we could be saved. We sought to face the sun's wrath and contain it. 4 towers would be built to pull her fury into this place and dispel it. But even with all we knew, with all we had, it would take too long. 1,000 years we could labor and still the work would not be done. The first tower was never completed. The project abandoned. We moved on. But while we labored on other endeavors, a few returned. They thought to automate the process. Metal might finish what flesh could not.ลูกคอกไม่อุดไอตัวที่ส่งน้ำมันไงมันมาเป็นฝูงไงเข้าไปรวมกันมันก็ทิ้งมันก็ตันเลยแน่เดี๋ยวนายเขาจัดการเองทำไมยิงไฟแช็กล่างมืดเราลงไปลึกยังเนี่ยลึกแล้วกี่อ่ะขึ้นที่เราไปดูนี่อะไรท่านคุณบอสว่าไงปัตเตอร์เลยมาเที่ยวเจ้าหน้าที่โดนเรื่องกระดูกแข็งเอาปัตเตอร์ยาด้วยยาวอ2ซ่าอะไรนะคอยดีๆโชคดีเมื่อกี้มันหาทีนึงซ้ำแต่ยี่ให้อีกซ้ำอีกทีนึงใช้ความน่าสงสารของเก่งและผมเพื่อขอขึ้นแท่นน้ำมันโดยที่เก่งและผมไม่รู้เลยว่า If we could not meet the sun's cruel embrace, perhaps we might rebuke it. ในเวลาเดียวกันที่เรือขนน้ำมัน Already we could generate fields to protect us in times of strife. But these were small and simple things. To replicate them on a scale the size of a world, we lack the energy to make it so. Half the world, they said then. It is better than none at all. We tried. Again, we failed. A quarter, they asked. Even this we could not do. A sixth
An eighth, a tenth, they cried. The answer was still the same. Perhaps in time a city might be spared. But it was time we did not have. So we moved on.
สัส Wonder what's inside. Only one way to find out.